ไปด้วยเอาดาบมาไปด้วยเอาดาบมาไปบอไปน้ำบอขอให้สุขๆหวานๆกับไผ่ของแก้นมาใบหนึ่งขอให้ขึ้นไปที่ล่างใบได้ไหมเด้อได้คนได้หลายพร้อมนะครับเมื่อคืนที่เปิดคอนเสิร์ตชูพี่น้องฟังครับฟังออนไลน์นะครับทั้งช่องออนไลน์ของบ้านแค้นครับกลุ่มแฟนเพจนะครับกลุ่มเพื่อนๆบ่ายบนแค้นนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจที่เขาไปบนเซโบเซ่ร่วมกันเมื่อคืนนี้นะครับฟังเสียงบนแค้นเป็นเป็ดนะครับวันนี้ขอบคุณครับบ่ายแล้วก็ขอขึ้นเสียเอาไปให้พื้นนะเสียเอาไปให้พื้นเป็นบ่ายนั่งนี่แหละครับเพื่อนๆบ่ายอีกทีหาไปที่บ่ายบนแค้นบ่ายของแก่ผู้บ่าววัยหน่อยผู้สาวบ่ายหลายๆในอยู่ก็มีหางเดมาแล้วหางดีแล้วที่เขาก็มีหมายมาได้ผมไม่รู้เลยครับเป็น
ซอยแค่ให้น้องมาก็อยากได้ยินเสียงแม่ถามหวังแทนเจ้าบ่าวขออภัยโทษหาทุกครั้งก็ยังฟังแค่เพลงรอสาเป็นเมื่อคืนจอยามดังโปรดรู้นิรัยทุกคน ซอยแท้แค่ไอ้น้องว่าอยากได้ยินเสียงเลขาหวังแทนเจ้าบ่าวขออภัยโทษหาทุกครั้งแต่ก็ยังฟังแค่เพลงรอสาเห็นเบอร์ขึ้นจอยามใดโปรดรู้มีใจคุณพอน่าสุขีว่าท่านเลยขอบคุณครับเป็นเบอร์นี้ช่วยยามใดอย่าแรงน้ำใจไปอ้างรอนานขาดหายเป็นความสุขภาพที่ครับน้ำดนตรีว่าท่านขอบคุณไม่หลายครับขอบคุณมากเลยเป็นกำลังแรงใจกับขอบคุณรางวัลที่มองไผ่ทองขอให้ได้กลับขึ้นไปได้หลายได้บุญได้หลายน้ำทองครับพ่อพอมหากฐินนักพี่น้องเป็นกันเองนะครับผมได้ยินข่าวล่าสุดครับเป็นข่าวที่พบคุณครูจากน้องสาวคนเก่งแต่ผู้หนึ่งนะครับน้องกิ๊กครับน้องกิ๊กครับพร้อมครับคณะญาตินะครับทุกท่านมาหอบกฐินมาเป็นเจ้าภาพกฐินนะพี่น้องบ้านเฮาในมื้อนี้นะครับในปีนี้นะครับก็ขอเอาอนุโมทนาบุญน้ำนะครับอนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องนะครับน้ำดอกจิกน้ำตกทั่วนะครับพี่น้องประเทศทุกท่านพร้อมนะครับสร้างนางห้าได้เด้อเดี๋ยวจะฟังครับงานเพลงใหม่ของคนแค้นครับผู้ใดพร้อมได้แล้วแน่ขอบคุณหลายๆขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆส้มๆหวานๆครับดำๆด้วยๆค้าขายดำด้วยผู้ด้วยแล้วก็ขอให้ด้วยอีกส้มๆหวานๆไปด้วยเอาดาบหนาเอาด้วยเอามือนี่ตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไปรถเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องแฟนเพลงครับขอบคุณครับใจเอาไว้ด้วยกันสาว
ศัพท์น้องยืนรอฟังเล็กที่ดานโอ้ทุกเม็ดโปรดอ๋อแน่เป็นจะได้น้องสาวลาวเจ้าจังมาบ่าวลาวตายเข้าพาพันแล้วนะน้องเป็นสัญญาไม่ว่าไม่เป็นแฟนใครสาวลาวเก็บเอาหัวใจอ้ายแค่เด้อคิดว่าผู้สาวปากเซ่เป็นอย่างใดเด้อสิลืมได้ให้ลาวเปิดเพลงสิที่เขากันเมื่อไงสัญญาสัญญาหัวใจสาวลาวจะรอเราต้องได้หลายคนนะครับแข็งแรงเลยเด้เอาจะตามหัวใจอ้ายถึงว่าผู้สาวปากเสียจำได้สิลืมได้ให้เราได้เมื่อเป็นสิ่งที่เขาตั้งมาแค่เพียงสัญญาหัวใจผู้สาวลาวตายจะไม่รอคนเป็นล่าหรือไทยลงที่ไก่หรือไก่ครับคุณบอกว่านั่นแหละต้องหักนะครับไปเลยของหัวใจครับคือรถดีว่าไผ่เด้สมตาเราถือใจเราไม่ต้องกันเหนือยิ่งกันเหนือครูแฮะหลีกก็ได้ยุ่งไหนก็ต้องมาพอแบบโอ้ยหลักทรัพย์จะให้ล่ะเฮ้ยไม่เด้อเรียนหนังสือเก่งฝังมาให้พร้อมขอบพระคุณหลายครับไม่ได้ต่อชาตินาฮักไอเด้อหาจะข้าวเนี่ยเป็นฟังแน่นอนครับบอกว่าโอ้โหเจ็บน้ำเจ็บน้ำเจ็บน้ำเด้อโอ้โหน้ำมันเป็นน้ำเนาะและคือน้ำสาวคนที่เคยเห็นเคยส่งสายตากับรอยยิ้มให้ขึ้นมองแม่นเจ้าหูแน่บ่น้องก็มีคนขึ้นมองเดินเจ้าบ้านกระโดดไปยังสิได้พอกันมาใจเที่ยวทางหูบ่น้อสาวคนงามผู้ใดผู้โตผู้งามขอเสียงในกาโอ้บ่น้อสาวคนงามอายคือดำทุกแลสั่งขอบคุณหลายครับลูกเขาอยากจะไปทำการบริการเป็นสถานที่ที่
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ